ตอนนั้นผมเข้าค่ายน่าจะอายุ14ได้ข่าวมาว่าเหมือนภูวินเรียนเก่งมากไปสอบเทียบเข้ามหาลัยด้วยคือตอนนั้นพ่อแม่แบบยื่นคอนดิชั่นถ้าสอบเทียบขึ้นไปเลยเดี๋ยวแบ่งค่าเทอมไปครึ่งนึงนะอะไรประมาณนั้นน่าสนใจ ผมเป็นคนไม่ชอบเรียนแล้วพ่อก็เอาจุดนี้มาจี้ว่าแบบแต่ถ้าขึ้นไปเลยเราจะจบเร็วขึ้น1 ปีนะถึงทุกวันนี้ผมว่าผมยังไม่ได้เงินในก้อนนั้นที่พ่อแม่บอกว่าจะให้เลยไปทวงค่ะเราต้องไม่น่าทันแล้วไม่ทันหรอ โอเคค่ะวันนี้แขกรับเชิญของเราทั้งป้าแก่ทั้งเด็กหญิงทั้งเด็กสาวทั้งป้าทั้งคุณนาคุณอาทุกคนจะต้องกรี๊ด นั่นคือน้องภูวินค่ะสวัสดีครับสวัสดีครับอ่ะจริงๆแล้วภูวินเนี่ยพลอยเพิ่งรู้เมื่อกี้ทีมงานบอกว่าจริงๆแล้วน้องภูวินเนี่ยทำงานมานานมากแล้วนะทำงานมากี่ปีคะถ้านับจริงๆก็น่าจะปีนี้น่าจะปีที่10แต่ว่าจริงๆแล้วนานมากแล้วใช่แสดงว่าเราเป็นดาราเด็กใช้คำนั้นได้ไหมก็ได้แหละมั้ง แต่ว่าคือแบบเราไม่ได้เล่นแบบอาจจะไม่ได้เหมือนแบบเพื่อนๆดาราเด็กที่แบบมีบทหลักมีนู่นนี่นั่นแต่ว่าก็เล่นทั้งประกอบทั้งนู่นนี่นั่นมาพอสมควรแล้วกันใช้คำนี้แล้วเราเข้าวงการมาได้ยังไงถ้าเข้าวงการเหรอครับผมคือผมมีน้องสาวคือผมเรียกเขาว่าเป็นน้องสาวผมแต่จริงๆเราไม่ใช่น้องสาวเป็นแค่พ่อแม่เขาเป็นเพื่อนสนิทพ่อแม่ผมก็เลยเห็นเขามาตั้งแต่เกิดน้องชื่อมินนี่ครับผมน้องเล่นละครให้กับทางช่อง3อยู่แล้วเราก็เป็นพี่ชายเขาแล้วเวลาเขาไปแบบแคสติ้งไปนู่นนี่นั่นบางครั้งเราก็ติดไปด้วยหรือว่าแบบพ่อแม่ผมไปส่งไปรับไปส่งเวลาแบบพ่อแม่เขาไม่ว่างก็เลยเหมือนกับว่าไหนเรานั่งรอแล้วเราก็ไปแคสด้วยละกันเราก็เลยไปทำการแคสไปด้วยใช่เพราะว่าเราถึงที่เรานั่งรอแล้วแบบตอนนั้นสำหรับเราที่เป็นแบบเด็ก10 ขวบ11 ขวบเหมือนแม่เขาก็เห็นว่าเราว่างก็ลองดูก็น้องไปแล้วเราก็ไปด้วยดิใช่แล้วก็ทำมาสัก 2-3 งานมั้งแล้วก็ดันได้เฉย1 งานใช่ก็คือเป็นงานโฆษณาครับเป็นขนมแคมปัสได้1 งานแล้วก็คือตอนแรกผมไม่ได้อะไรหรอกจนกระทั่งผมมาเห็นเช็คที่ได้หลังจากทำงานโฆษณาแล้วผมก็แบบเฮ้ยทำไมมันทำงานแค่1 วันแล้วมันได้เงินเยอะจังเราก็เลยแบบสิ่งนี้มันก็ไม่เลวเหมือนกันนะอยากแคสอีกเรื่อยๆอยากแคสอีกใช่อยากแคสอีกแต่หารู้ไหมก็คือหลังจากนั้นก็คือไม่มีอีกเลยจริงเหรอไม่กว่าจะได้งาน2คือแบบแคสไป20-30 ตัวนานแต่พลอยเข้าใจนะหมายถึงว่าไอ้การแคสมันทำให้เราแบบบางทีก็เสียขวัญเหมือนกันนะเพราะว่าถ้าเกิดสมมติว่าเราได้แล้ว1แล้วเราไปแคสเรื่อยๆเราไม่ได้เลยมันเสียกำลังใจเหมือนกันนะแล้วชอบไหมจริงๆแล้วตัวเราเองถ้าตอนนั้นตอนเด็กๆเหมือนมันยังไม่ได้รู้ว่าเราชอบอะไรหรือไม่ชอบอะไรมันแค่เป็นสิ่งที่มีให้ทำเราก็ทำก็คือทำตามที่เขาบอกให้ทำมาแหละใช่ปะใช่แต่ว่าคือแบบถามว่าเราสมัครใจไหมเราก็สมัครใจนะเพราะว่าผลลัพธ์คือได้ตังค์เยอะเราโฆษณาพี่เงินโฆษณามันแบบมันดีเอางี้ดีกว่าว่ามันดี แล้วว่าทำงานไม่ได้เยอะมากจะพูดว่าไม่ได้เยอะมากก็ไม่ได้นะเพราะว่างานโฆษณาตัวแรกที่ผมได้ที่เป็นขนมแคมปัสผมเพ้นตัวนะเพ้นเป็นสีอะไรเพ้นเป็นสีเขียวข้างนึงก็สีม่วงข้างนึงเป็นทูโทนเพราะผมจำได้เลยว่ามันเป็นแคมปัสเอ็กคาเมนไรเดอร์แล้วพี่คิดดูคาเมนไรเดอร์มันเป็น2 สีฟิลไอ้มดแดงที่เป็นเขียวกับแดงก็หลังจากนั้นก็เท่ากับว่าเราก็แคสไปเรื่อยๆจนมาเล่นซีรีส์หรือเล่นละครสักอย่างใช่ไหมใช่จนกระทั่งแบบคือตอนแรกก็ไม่ได้แคสซีรีส์ไม่ได้แคสละครเลยแคสแค่โฆษณาครับเพราะว่าเราชอบเงินใช่แล้วก็จนกระทั่งก็พอเริ่มไปแคสเยอะๆก็มีพวกเอเจนซี่มาให้ไปอยู่ด้วยมีผู้จัดการแบบชวนไปอยู่ด้วยก็ลองไปอยู่ด้วยครับผมเขาก็เริ่มส่งไปแคสละครแคสซีรีส์แคสนู่นนี่นั่นมากขึ้นจนกระทั่งก็พอเริ่มไปแคสก็เริ่มจากพวกบทสมทบเล็กๆเนี่ยแหละที่แบบไม่มีบทพูดบ้างแล้วก็ค่อยมาเริ่มมีบทพูดบ้างค่อยมาเริ่ม
มีบทบาทมากขึ้น แสดงว่าเราก็เห็นทุกสเต็ปเลยเนาะแบบจากโฆษณาบ้างจากการที่เล่นเป็นเอ็กซ์ตร้าบ้างเล่นเป็นเริ่มเป็นเมนบ้างอะไรอย่างงี้ใช่ปะใช่ครับใช่ แต่เรื่องแรกที่เราเซ็นกับแกรมมี่หรือเราเซ็นกับช่อง3ของช่อง3ไม่ได้เซ็นครับแต่ว่าก็เล่นให้ก็หลายเรื่องอยู่เป็นเหมือนฟรีแลนซ์ก็เป็นฟรีแลนซ์ครับเป็นฟรีแลนซ์ตอนนั้นแต่ด้วยความที่ว่านักแสดงเด็กมันมีน้อยอ่ะช้อยส์มันน้อยดังนั้นแบบอย่างเช่นถ้าเป็นแบบเด็กผู้ชายในรุ่นข่าวเดียวกันวัยเดียวกันที่เป็นเด็กก็จะมีอยู่ไม่กี่คนก็จะมีแบบมีผมมียอดมีณนนท์มีแบบมันจะมีอยู่ให้เลือกไม่กี่คนอ่ะดังนั้นถ้ามันไม่ใช้ซ้ำมันก็เนี่ยมันก็วนอยู่เรื่อยๆครับมีน้องนินจามีน้องแม็กเซตนี้ก็จะแบบมีไม่กี่คนมากดังนั้นมันก็จะแบบพอรู้จักกันเพราะว่าเราจะเจอกันบ่อยเราจะเห็นหน้าตากันแล้วแสดงว่าเราต้องมาเซ็นที่แกรมมี่ก็หลังจากนั้นพอทำฟรีแลนซ์มาแบบ 3-4 ปีก็มาลองออดิชั่นที่แกรมมี่ดูซึ่งรอบแรกก็ไม่ได้ด้วยผมมาได้ตอนรอบที่3คือตอนแรกไม่ได้ตั้งใจที่จะเข้า GMMTV ด้วยครับพี่คือว่าแค่ไปแคสเฉยๆหมายถึงว่าเขาประกาศว่ามีซีรีส์คือเราก็สายออดิชั่นสายแคสอยู่แล้วเขาแค่ประกาศว่ามีซีรีส์แล้วเราก็ไปแคสเฉยๆเราเคยไปแคสซีรีส์ของ GMMTV มาแล้ว2รอบแล้วเราไม่ได้แล้วก็มีรอบนั้นเนี่ยแหละที่เป็นรอบที่3ที่ไปแคสซีรีส์ของ GMMTV แล้วก็ดันได้พอดีก็เลยแบบโชคดีได้เซ็นกับทาง GMMTV ซึ่งเรื่องนั้นคือเรื่องอะไรคะชื่อเรื่องอติของผมครับอติของผมมาในอายุเท่าไหร่อ่ะตอนนั้นผมเข้าค่ายน่าจะอายุ14เข้าค่ายอายุ14แล้วก็ได้เล่นเลยใช่ครับผมแต่ว่าก็ไม่ได้เป็นเขาเรียกอะไรไม่ได้เป็นนักแสดงนำก็เป็นสมทบอีกทีเหมือนกันแล้วตัวเราเองจริงๆแล้วในระหว่างนั้นนะเราก็ต้องเรียนไปด้วยใช่พี่แต่ในระหว่างที่เราเรียนไปด้วยเนี่ยได้ข่าวมาว่าเหมือนภูวินเรียนเก่งมากประมาณนึง ใช่ป่ะเรียนเก่งมากประมาณนึงจนกระทั่งแบบว่าไม่ไปสอบเทียบเข้ามหาลัยด้วยใช่ครับพี่ทำไมถึงรีบสอบเทียบมันต้องมีเหตุผลของมันเพราะบางคนแบบฉันอยากรีบจบว่ะฉันอยากจะไปโฟกัสอย่างอื่นแล้วหรือว่าอะไรหัวเราะอะไรวะอยากได้แบบคำตอบวงการบันเทิงหรืออยากได้คำตอบจริงๆเอาแบบวงการบันเทิงก่อนแล้วค่อยตอบจริงวงการบันเทิงเนาะก็แบบพอดีแบบรู้สึกว่าช่วงนั้นมันเป็นช่วงโควิดพอดีก็เลยแบบเราก็รีบสอบขึ้นมามันจะได้ไม่เสียเวลาเพราะว่าช่วงนั้นมันก็เรียนออนไลน์กันนู่นนี่นั่นแล้วถ้าเป็นเรื่องจริงค่าเทอมโรงเรียนแพง สคิปเลยดีกว่าไปเรียนเลยคือตอนนั้นพ่อแม่แบบยื่นคอนดิชันไม่เชิงยื่นเขาแค่แบบตอนแรกเหมือนเขาพูดเล่นๆด้วยว่าแบบถ้าสอบเทียบขึ้นไปเลยเดี๋ยวแบ่งค่าเทอมไปครึ่งนึงนะอะไรประมาณนั้นเราชอบอันนี้ไม่เคยเล่าที่ไหนนะแต่แบบฟิลอารมณ์ประมาณนั้นแล้วเราก็แบบอุ๊ยน่าสนใจตอนแรกเพราะว่าแม่ผมพยายามจะให้ผมสอบเทียบมาประมาณปีนึงแล้วตอนนั้นแต่ไม่ยอมสักทีเพราะว่าผมติดเพื่อนคือเรากลัวว่าแบบเราจะไม่ได้ใช้ชีวิตม.6 นึกออกใช่ไหมพี่ชีวิตม.6 มันพีคสุดมันสนุกสุดนู่นนี่นั่นก็แบบแต่พอมีเรื่องนี้ปุ๊บเราก็แบบแต่เอาไงดีว่ามันก็ได้ครึ่งนึงเลยนะนู่นนี่นั่นตอนแรกเราก็แบบนั่งคิดดูนั่งลังเลเราก็เลยรู้สึกว่าเอาแล้วพ่อก็บอกว่าสอบไปก่อนเถอะจะเรียนหรือไม่จะข้ามหรือไม่ข้ามอีกเรื่องนึงถ้าสอบผ่านแล้วไม่ข้ามก็ไม่มีอะไรก็ไม่ได้มีใครว่าก็เลยลองสอบดูแล้วก็ตอนนั้นก็กัดฟันว่าแบบโอเคยอมทิ้งชีวิตม.6 ก็ได้ไม่ใช่เรื่องเงินนะแต่เป็นเรื่องของว่าเวลาผมเป็นคนไม่ชอบเรียนแล้วพ่อก็เอาจุดนี้มาจี้ว่าแบบแต่ถ้าขึ้นไปเลยเราจะจบเร็วขึ้น1 ปีนะแล้วเราสกิปไปเลยม.6 เราไปเลยมหาลัยปึ้งใช่ผมก็เลยแบบโอเคตัดสินใจว่ายอมก็ได้แล้วเสร็จปุ๊บพอผมตัดสินใจลาออกมาจากโรงเรียนใช่ไหมพี่1 เดือนหลังจากนั้นโควิดเลยก็คือโชคดีพอดีมากจังหวะแบบพอดีมากก็คือแทนที่ว่าเราจะเสียดายชีวิตม.6 ก็ไม่เสียดายแล้วเพราะว่าเจอโควิดเพราะว่าทุกคนก็ไม่ได้ใช้ชีวิตตรงม.6 พอดีใช่แต่ว่าผมก็ไปเสียชีวิตปี 1แทนใช่สนุกแต่ว่าปี 1ก็สนุกหมายถึงว่ามันก็แบบ everything new fresh เหมือนกันหมดใช่แต่ว่าดันเป็นปี 1ที่เป็นแบบปลายโควิดก็แบบอาจจะไม่ได้แบบเต็มที่มากแต่ถือว่าเราก็มี drive อะไรบางอย่างที่ทำให้เรารู้สึกว่าเราได้สกิป
drive เรามี drive ตรงนั้นไง ใช่ drive อันนี้เลยทำให้เราตั้งใจทำงานด้วยวะ ก็ใช่ครับผมแล้ว กูชอบ ไม่ มาก เอาจริงๆนะถึงทุกวันเนี้ยผมว่าผมยังไม่ได้เงินในก้อนนั้นที่พ่อแม่บอกว่าจะให้เลย ไปทวงค่ะ เราต้อง ไม่ ป น่า ทวง ทันแล้ว ไม่ทันหรอ ไม่น่าทันแล้ว เขาคงหันไปบอกว่า น่าจะงานเยอะอยู่นะลูกทำไมล่ะ ให้แม่นิดๆหน่อยๆล่ะทำไมอย่างเงี้ยมันก็อาจจะมีเข้าเรื่องอีกนิดนึงดีกว่าค่ะ คือเมื่อกี้นี้พอเราค้างไว้เรื่องซีรีส์เรื่องแรกซีรีส์เรื่องแรกอันเนี้ยก็ทำให้เรามีชื่อเสียงมากขึ้น แล้วเราสนุกกับการแสดงมากขึ้นไหมคะ สนุกนะ แต่ว่าตอนนั้นเรายังไม่เข้าใจว่าสิ่งที่เราทำคืออะไร คือเรารู้สึกว่ามันสนุกคือเราสนุกกับการไปกอง สนุกกับการไปเจอคนนู้นคนนี้ไปการเข้าฉาก แต่ว่าเรายังไม่ได้เข้าใจจริงๆว่าการแสดงคืออะไร หรือว่าศาสตร์เนี้ยมันคืออะไรคือโอเคเราอยู่หน้ากล้องเราไม่เก่งเราเข้าคาแรคเตอร์ได้ แต่เราเข้าคาแรคเตอร์ในเวอร์ชั่นที่แบบเราไม่ได้เข้าใจมันจริงๆเหมือนเราทำไปตามที่เขาบอกให้ทำใช่ฟิลนั้นเราอ่านเราตีความเราคิดว่ามันเป็นประมาณนี้แล้วเราก็ทำเลย เราไม่ได้มานั่งแบบทำกันบ้านหมดจริงๆว่าจริงๆแล้วตัวละครแต่ละตัวมันแตกต่างกันยังไงมันมีเลเยอร์อะไรบ้างเหมือนที่เราทำในทุกวันนี้แต่มันก็ทำให้เรารู้สึกว่าเราก็ชอบสิ่งนี้ แต่ก็ไม่ได้รู้สึกว่าอีกับมัน แต่เราก็อยากจะทำต่อถูกไหมใช่ครับใช่ใช่ ก็เลยทำให้มันมีอีกเรื่องถัดไปใช่ครับก็หลังจากนั้นก็ได้เล่นกับทาง GMMTV มาเรื่อยๆแล้วก็ยังคงทำเหมือนเดิมอยู่ก็คือก็ยังไปแคสอยู่ของข้างนอกด้วยครับผมก็แคสข้างนอกด้วยก็ยังแคสข้างนอกคือแบบสิ่งที่ทำจากวันนู้นถึงวันนี้ก็คือยังไปแคสข้างนอกเรื่อยๆก็เลยแบบก็เลยดี ก็คือแคสไปเรื่อยๆๆจนมีเรื่องหนึ่งที่ของแกมมี่เนี่ยแหละที่ทำให้น้องแบบบูมขึ้นมาใช่เป็นเรื่องที่ทำให้คนส่วนมากรู้จักละกันก็คือเรื่อง Gifted เรื่องแรกเรื่องนั้นหลายท่านค่อนข้างดังจากเรื่องนั้นเหมือนกันใช่ครับใช่น้องเจนเย่ก็เล่นเรื่องนั้นใช่พี่เจนก็เล่นใช่ป่ะแล้วก็มีณนนท์ก็เล่นเรื่องนั้นกันก็เล่นเรื่องนั้นใช่ใช่ดังหมดเลยทุกคนใช่แล้วก็ผมดันโชคดีที่ว่ามาในซีซั่น2ที่แบบคนรู้จักซีซั่น1ไปแล้วก็เลยแบบพอซีซั่น2ปล่อยไปพอได้เล่นไปก็คนก็จะรู้จักผมนามในบทของแบบเติร์ดที่เป็นแบบเด็กแว่นเป็นแบบรุ่นพี่โรงเรียนที่โหดๆหน่อยแต่เป็นไอ้ตาแว่นแต่เป็นไอ้ตาแว่นนะ แต่ว่าไปแกล้งคนอื่นฉ่ำเลยนะเห็นไหมล่ะเมาเรื่อง The Gifted หน่อยเราเล่นเป็นอะไรบ้างในบท The Gifted เป็นเรื่องที่เล่นตัวละครชื่อเติร์ดครับเป็นสารวัตรนักเรียนถ้าจำได้เนี่ยGifted ก็จะเป็นเรื่องที่แบบเด็กเขาจะมีพลังพิเศษกันเนาะเติร์ดเนี่ยก็มีพลังพิเศษที่เหมาะกับการเป็นสารวัตรนักเรียนมากก็คือว่าถ้าเราแตะตัวใครเราสามารถอ่านได้ว่าเขาคิดอะไรอยู่นะตอนนั้นว้าวดังนั้นแบบก็จะเป็นการเขาเรียกว่าอะไรabuse of power ค่อนข้างเยอะเหมือนกันใช่ดีเหมือนแบบว่าถ้าคุณต้องการอะไรเงี้ยจับแบบไม่ยอมบอกใช่ป่ะได้ปึ้งคุณต้องทำแบบนี้ใช่ไหมไม่งั้นคุณต้องทำให้ผมใช่แล้วเราเป็นสารวัตรนักเรียนด้วยเราก็บ้าอำนาจไปอีกมันก็เลยจะมีความแบบขัดแย้งกับตัวละครหลักนิดนึงว่าแบบเราเป็นคนที่คอยไล่จับเขาคอยจับผิดว่าไอ้แก๊งนักเรียนที่เป็นกบฏพวกเนี้ยมันกำลังทำอะไรอยู่เพราะว่าเราจับตัวเขาได้เรารู้เลยใช่เนี่ยมันแรงตรงเนี้ย แต่ว่าเรื่องนี้ทำให้เรารู้สึกลึกซึ้งกับตัวละครมากขึ้นไหมแบบหมายถึงว่าเริ่มอินกับการ acting มากขึ้นไหมเริ่มครับเริ่มเลยคือว่าต้องขอบคุณผู้กำกับก็คือพี่วาเป็นคนที่ขยี้เรื่อง acting มากแล้วไม่ปล่อยมากๆเลยแล้วก็ตอนนั้นตอนเริ่มเราก็พอมีความเข้าใจว่ามันคืออะไรแต่ไม่ได้เข้าใจขนาดนั้นแต่ว่าพอจบเรื่องเนี้ยทำให้เราได้แบบเหมือนเก็บเกี่ยวประสบการณ์นอกจากผู้กำกับก็คือจากนักแสดงคนอื่นด้วยทั้งพี่ณนนท์ทั้งพี่เจนทั้งพี่กันทั้งทุกคนเลยที่แบบตอนนั้นก็คือเล่นเก่งมากแล้วตอนนั้นตอนนี้ก็คือเก่งขึ้นไปอีกแต่ก็คือแบบเราก็ได้ดึงประสบการณ์ได้เห็นหลายๆอย่างจากตรงนั้นด้วยก็เลยทำให้อินมากขึ้นแต่ว่าหลังจากเรื่อง Gifted มันก็คงมีแววที่ทุกคนเห็นแหละว่าคนนี้น่าจะ something แหละก็เลยมีซีรีส์อีกอันหนึ่งที่เป็นซีรีส์ Y ซึ่งซีรีส์ Y เนี่ยมันแตกต่างจากสิ่งที่เคยเล่นมาก่อนเลยเพราะว่าการที่มันเป็นแบบเป็นซีรีส์ Y มันความรู้สึกเพราะว่ามันน่าจะเปลี่ยนมุมมองความคิดอะไรบางอย่างมันยากไหมสำหรับการชิฟบทมันมีทั้งความยากและง่ายอยู่ในนั้นคือผมรู้สึกว่ามันอยู่ที่ว่าเรามองจากมุมไหน
ถ้ามองจากเราที่เข้าคาแรคเตอร์ไปแล้วอะมันง่ายพี่แต่ถ้ามองจากมุมของคนที่ยังไม่ได้เข้าใจตรงนี้สักเท่าไหร่อะมันยากตอนแรกเราเป็นคนที่ไม่ได้เข้าใจตรงนี้สักเท่าไหร่ แล้วทำยังไงให้เข้าใจแบบพี่อย่างเงี้ยพี่ก็ไม่ได้เป็นคนดูเรื่องวายอย่างเงี้ยมันก็จะไม่ค่อยเก็ตทำยังไงให้คนแบบเหล่านี้รู้สึกว่าเข้าใจมันแบบอย่างเช่นตอนแรกเราไม่เข้าใจอ่ะเราทำยังไงให้น้องเข้าใจมันจำได้เลยว่าตอนนั้นน่ะผมอะถูกเรียกไปคุยกับทางค่ายเนี่ยแหละเหมือนอธิบายก่อนว่าแบบเบื้องต้นอะวายมันคืออะไรบ้างแล้วเราได้สิ่งหนึ่งที่ผมรู้สึกว่ามันยังเอามาใช้ได้ทุกวันนี้อยู่ก็คือว่าให้คิดซะว่ามันคือโลกของมันจริงๆแล้วมันเป็นความรักที่เกิดขึ้นจริงๆกับคนคนนี้มันคือความรักแล้วก็สิ่งดีๆที่เกิดขึ้นจริงๆกับตัวละครตัวนี้ให้คิดว่าเป็นแบบฮิวแมน1ฮิวแมนที่เรารู้สึกดีกับคนคนนี้ไม่ได้บ่งบอกว่าต้องเป็นเพศอะไรแล้วก็อยากให้มองแค่ว่ามันก็ไม่ได้ต่างจากซีรีส์ชายหญิงที่เขาทำกันมาแบบ10 20 30 40 ปีแล้วมันเหมือนกันเลยเพียงแค่ว่ามันเป็นผู้ชายกับผู้ชายหรือผู้หญิงกับผู้หญิงหรือผู้ชายกับผู้หญิงมันเหมือนกันไม่ต่างกันเลยเหมือนกันให้มองให้ตัดภาพเรื่องเพศออกใช่แล้วก็ให้ดูว่ามันเป็นเรื่องหนังรักหรือว่ามันเป็นเรื่องอะไรอย่างงี้เนาะขอเข้าไปที่เรื่องซีรีส์วายที่เล่นกับปอนก่อนเรื่องนี้เกี่ยวกับอะไรคะเรื่องแรกชื่อปลาบนฟ้าครับผมก็คือเป็นซีรีส์มหาลัยเป็นซีรีส์วัยรุ่นที่เกิดขึ้นในรั้วมหาลัยเนี่ยแหละเป็นเรื่องของเด็กทันตะคนหนึ่งก็คือรับบทโดยผมเนี่ยแหละที่ชอบคนคนหนึ่งที่เขารู้สึกว่าอยู่บนฟ้าคือเอื้อมไม่ถึงถ้าเปรียบเสมือนนะเราเป็นปลาในน้ำแล้วเราอยากจะเอื้อมไม่ถึงคนบนฟ้าแต่เราทำอะไรไม่ได้อะมันก็เลยแบบอยากจะเปลี่ยนตัวเองเปลี่ยนลุคตัวเองให้คนหันมาสนใจมากขึ้นแล้วก็ดันมีคนนี้เนี่ยแหละที่รับบทโดยปอนชื่อหมอกที่เราไม่รู้หรอกแต่เขาสนใจเรามาตั้งแต่แรกแล้วตั้งแต่ก่อนที่เราจะเปลี่ยนตัวเองอีกเห็นไหมล่ะกุ๊กกิ๊กน่ารักก็อันนี้ก็จะเป็นเรื่องที่ทำให้คนมาสนใจแล้วรู้จักเรามากขึ้นจากอันนี้แล้วเรื่องนี้ทำให้เราดังเราเปลี่ยนชีวิตเราไหมไม่เลยไม่แบบไม่เลยเราจะเป็นคนเดิมคือแบบไม่รู้ว่าโชคดีหรือโชคร้ายแต่ว่ามันดังในเวฟที่เป็นโควิดอีกแล้วใช่คือตอนนั้นก็ยังเป็นแบบช่วงคาบเกี่ยวโควิดอยู่ถ้าตอนนั้นแบบคนจะรู้จักซีรีส์วายจากเรื่องขั้นกูเนาะช่วงโควิดของผมน่าจะเป็นเรื่องที่2ที่3ที่ค่ายทำหลังจากขั้นกูใช่ก็เลยแบบก็ยังเป็นช่วงโควิดต้นๆอยู่ซีรีส์นี้ปล่อยในปี2021เราเห็นตัวเลขมันขึ้นนะใน IG ในแบบ Twitter ทุกอย่างมันขึ้นหมดแต่ว่าเราไม่ได้สัมผัสมันเลยเพราะว่าเราก็อยู่บ้านนึกออกเพราะว่าสิ่งที่เกิดขึ้นแบบเนี้ยตอนนั้นฉันจำได้ว่าสัมภาษณ์วินหรือไบรท์นี่แหละทั้งคู่อ่ะก็จะบอกว่าพี่มันงงมากเพราะว่าผมไม่เคยรู้เลยว่ามันอ่ะดังขนาดนี้หรือมีคนชอบพวกเราขนาดนี้แต่พอโควิดมันหายอ่ะแล้วผมไปห้างอ่ะคือคนมารอดูพวกผมเยอะมากผมตกใจคือตกใจแบบงงอ่ะซึ่งเราเป็นแบบนั้นไหมไม่เป็นด้วยพี่คือมันจะเป็นของผมมันจะเป็นเรื่องไทมิ่งด้วยคือของขั้นกูเนี่ยมันเป็นโควิดเวฟแรกเนาะแล้วถ้าเราจำกันได้ตอนโควิดเวฟแรกมันจะมีช่วงนึงที่มันเริ่มคลายแล้วมันมีเวฟ2มาซีรีส์ผมมาตอนเวฟ2แล้วหลังจากเวฟ2มันก็ยาวไปเลยที่แบบมันปิดยาวปิดยาวผมมาตอนช่วงแรกของเวฟ2แล้วดังนั้นตอนที่มันเริ่มคลายแล้วเนี่ยเป็นช่วงที่คนเริ่มไม่สนใจละเป็นช่วงที่คนไปเรื่องอื่นแล้วเราก็มียอดนะแต่ว่ากระแสมันไม่ได้อยู่ที่เราแล้วก็เลยกลายเป็นว่าเราก็ใช้ชีวิตปกติของเราต่อไปเรื่อยๆแต่ว่าผมรู้สึกว่าเป็นสิ่งที่ดีเพราะว่าเหมือนตอนนั้นเราได้ความดีทั้งสองด้านของการทำงานวงการและความชีวิต private แบบ privacy ของเราก็ยังมีอยู่ใช่เพราะว่าเป็นช่วงที่คนเหมือนจะรู้จักแต่ก็ไม่ได้มานั่งสนใจว่าเราจะทำอะไรเราจะไปไหนเราจะเข้าห้างหรือว่าแบบเข้าห้างก็ใช้ชีวิตไม่ได้มันเป็นแบบเหมือนแบบ
จังหวะเนาะไทมิ่งเนาะแต่น้องไม่ได้เล่นเรื่องวายเรื่องนี้อย่างเดียวคือคู่ของน้องอ่ะก็คือมีต่อไปเรื่อยๆเหมือนกันก็มีต่อครับผมก็ตอนนี้ก็กำลังจะถ่ายแล้วเป็นเรื่องที่ 4ใช่ปะ ก็อยู่มานานเหมือนกันใช่ก็อยู่มานานเหมือนกันไหนพูดถึงเรื่องคู่ของเราแล้วเมาคู่เราหน่อยว่าเป็นยังไงบ้างทำงานกับนางเป็นไงบ้างคุณปอนราวิทย์เนาะก็เดี๋ยวจะขึ้นอินเสิร์ตแหละ ขึ้นอินเสิร์ตแหละเหมือนฉันเคยเจอเขางานแฟชั่นสักงานหนึ่งน่าจะเคยเจอน้องเป็นคนที่สูงมากตกใจ185คือตอนนั่งอ่ะไม่เท่าไหร่ตอนยืนคือโหยไม่สูงจังวะเนี่ยแล้วเป็นคนที่บิวไหล่กว้างคือแบบเป็นแบบผู้ชายแบบตัวใหญ่มากใช่ผมเมาเรื่องนี้แล้วกันอาจจะคนไม่ค่อยรู้เท่าไหร่แต่ว่าช่วงแรกอ่ะเข้ากันไม่ได้เลยแบบไม่ได้เลยแบบเข้ากันไม่ได้เลยอ้าวแล้วทำยังไงอ่ะก็มันต้องเล่นคู่กันเลยนะเว้ยก็ใช่ก็เหมือนแบบช่วงแรกก็เป็นแบบเหมือนเราทำงานด้วยกันแต่เราก็ไม่ได้แบบสนิทกันขนาดนั้นนึกออกมันก็คือแค่มาทำงานอ่ะแค่มาทำงานแล้วก็กลับแล้วยิ่งด้วยความที่ว่ามันเป็นช่วงโควิดอ่ะมันไม่ได้มีเวลาแบบเราจะไปนั่งบอนดิ้งแบบไปนั่งกินข้าวไปนั่งนู่นนี่นั่นมันคือแบบสตริกลี่คือทุกคนตื่นมาตี 5ไปทำงานสวอป ATK ใช่ทำงาน 4 ทุ่มกลับวันถัดไปถ้าไม่มีถ่ายก็คืออยู่บ้านเพราะคุณออกไปไหนไม่ได้หรือคุณจะนัดไปนู่นนี่นั่นมันก็ไม่ได้อยู่ดีใช่ก็เลยแบบนอกจากที่ตอนแรกไม่เข้ากันแล้วไม่ได้มีช่วงเวลาที่ได้มาแบบมานั่งจูนกับมานั่งบอนดิ้งก็เลยแบบช่วงแรกก็เลยแบบก็โอเคก็นี่ก็คือเพื่อนร่วมงานของเราแต่ว่าสิ่งใดที่ทำให้เรารู้สึกว่าตอนนี้มันเริ่มสนิทกันละตอนที่เริ่มคลายล็อกดาวน์แล้วเริ่มแบบทำงานด้วยกันเยอะๆซึ่งช่วงแรกอ่ะผมว่าคู่วายมันจะแปลกอย่างหนึ่งพี่มันไม่ใช่แฟนนะมันไม่ใช่เพื่อนนะแต่มันคืออะไรตรงกลางระหว่างตรงนั้นไม่รู้ที่มันแบบมันไม่รู้จะหาคำไหนมาอธิบายได้อะมันคือ connection bonding อะไรบางอย่างถูกปะใช่พี่เพราะว่ามันเป็นบุคคลที่มันเจอเยอะกว่าพ่อแม่มันเจอเยอะกว่าแฟนมันเจอเยอะกว่าเพื่อนอ่ะก็จริงมันคือแบบถ้างานมีแบบพอสมควรอ่ะมันอยู่ด้วยกันแทบแบบ24 ชั่วโมงเลยอ่ะใช่แล้วมันจะเป็นเหมือนแฟนหลายๆคู่ที่แบบถ้าคบมาแบบ 7-8 ปีอ่ะหรือแบบถ้าเราเห็นพ่อแม่ของเราอ่ะคือแค่อยู่ด้วยกันเฉยๆอ่ะแต่ไม่ได้แบบบางครั้งอาจจะไม่ได้คุยกันอ่ะเพราะว่ามันเจอกันทุกวันอ่ะคือมันไม่ได้รู้จะคุยอะไรกันอ่ะคือแบบมันหมดมุกถ้าเราเจอใช่ถ้าเราเจอเพื่อนอ่ะพี่บางครั้งเราแบบเฮ้ยเป็นไงบ้างช่วงนี้อาทิตย์ที่แล้วทำอะไรนู่นนี่นั่นมันไม่มีอันนั้นเพราะว่าเมื่อวานกูก็เจอมึงวันนี้กูก็เจอมึงพรุ่งนี้กูก็ต้องเจอมึงอีกกูไม่รู้จะคุยอะไรเพราะว่ากูอยู่กับมึงทุกวันก็คือกูหมดมุกแล้วที่จะคุยกับมึงใช่มันก็แค่แบบมันจะมีช่วงนึงที่แบบเราเดินเข้ามาว่าไงมึงลงมาแล้วเหมือนแบบอยากจะคุยนะเหมือนแบบรู้ต่างคนต่างรู้นะว่าอยากจะคุยแต่ก็แบบมันไม่มีอะไรให้คุยเพราะเมื่อวานกูก็เจอคุยไปแล้วกูก็คุยไปแล้ววันนี้ก็เจอก็ไม่รู้จะคุยอะไรอีกมันเหมือนมันอัปเดตไปแล้วเนาะผมว่าของผมมันเป็นเรื่องของไทมิ่งอะเราดันเริ่มจากโควิดที่ไม่ได้บอนดิ้งขนาดนั้นแล้วดันมาเจอกันทุกวันหลังโควิดมันก็เลยยิ่งไม่ได้มีอะไรให้บอนดิ้งขนาดนั้นเพราะว่ามันก็ไม่ได้มีความคิดว่าเราจะไปชวนเขากินข้าวเพราะว่าวันนี้เราก็กินข้าวเที่ยงกับเขาแล้วพรุ่งนี้เราก็ต้องกินข้าวเที่ยงกับเขาอีกเปิดตารางออกมากูก็ต้องกินข้าวเที่ยงกับมึงอีก20 วันข้างหน้าก็คือเป็นแบบเหมือนเป็นเพื่อนที่แบบไม่ต้องคุยกันแต่มองตากันก็คือกูรู้แล้วใช่มันก็เลยเป็นอะไรที่แปลกอย่างนึงว่าแบบเราค่อยมาสนิทกันหลังจากนั้นตอนที่ต่างคนแยกไปทำงานเดี่ยวแยกไปถ่ายซีรีส์แล้วแบบไม่ได้เจอกันขนาดนั้นประมาณแบบ 3-4 เดือนแล้วค่อยมาแบบเฮ้ยมึงเราไปกินข้าวกันไหมมันค่อยมามีโมเมนต์นี้ที่หลังที่แบบคนอื่นหรือว่าแบบคู่อื่นอาจจะมีแบบตั้งแต่แบบตอนแรกๆที่เจอกันแล้วก็เลยเริ่มมาแบบสนิทกันแบบคุยกันทุกวันมากขึ้นตอนหลังๆไม่แต่มันไม่ใช่สิ่งที่ไม่ดีไงมันก็สนุกดีมันแค่เป็นไซเคิลของมันใช่ที่แบบว่าเข้าใจด้วยว่าเหมือนแบบเพื่อนทำงานที่ต้องเจอทุกวันแล้วไม่รู้จะอัปเดตอะไรแล้วเพราะอัปเดตไปตั้งแต่2 วันแรกแล้วที่เจอใช่ยกเว้นมีเรื่องที่แบบจะต้องเมาแบบเรื่องในกองเรื่องคนอื่นอาจจะเป็นไปได้เป็นไปได้ใช่ไม่แต่ทั้งหมดเนี้ยคือแบบเราไม่ได้เป็นศัตรูกันนะเราไม่ได้แบบไอ้นี่นะมันแค่แบบเราเจอคนนี้ทุกวันอ่ะเหมือนถ้าคิดถึงคนที่บ้านคือแบบเหมือนเราเจอแม่เราทุกวันอ่ะมันไม่ได้ต้องพูดอะไรกันขนาดนั้นมันไม่ได้ต้องมาแบบ
นั่งอัปเดตกันมันก็สวัสดีครับแม่แล้วก็แบบนั่งบนโซฟาน อกจากเขาจะถามอะไรก็ตอบปกติ ใช่ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่อง VR ครับผม เรื่องนี้รับบทเป็นอะไรคะ เรื่องนี้รับบทเป็นเด็กศิลปกรรมครับผมชื่อพีมครับแล้วก็ดันไปมีเรื่องกับหนุ่มวิทวะชื่อภูมิก็คือว่าเราทำงานแบบ3 วัน 3 คืนเอาภาพวาดเนี้ยจะไปส่งอาจารย์แล้วดันต้องเดินผ่านสนามบอลและไอเนี้ยเตะบอลมาโดนงานเราที่เราทำมา3 วัน 3 คืนเราก็เลยไม่ไหวแล้วไม่ได้นอนเขาไปหาเรื่องมันเลยเขาดันกวนตีเราด้วยเราก็ยิ่งไม่ยอมเราก็เตะเขาฟุบตรงกลางเขาให้เฮ้ยเรื่องราวมันก็เลยเกิดขึ้นจากตรงนั้นใช่เพราะว่าเราต้องจ่ายค่ารักษาพยาบาลเขา เพราะเราปึ้งตรงกลางเลยมันก็เลยเป็นเรื่องแบบเหมือนฟีลแบบวุ่นๆเนาะใช่ครับสุดท้ายมาชอบกันยังไงก็ต้องเข้าไปดูกันเห็นไหมล่ะจากเรื่องแรกแล้วก็มาเรื่อง2ที่ต้องเจอกันอีกก็คือตอนนี้มันน่าจะคลิกกันแล้วปะคิดกันแล้วคือจริงๆแล้วแบบตั้งแต่เรื่องแรกแล้วเรื่องการแสดงไม่มีปัญหาเลยแต่ว่ามันจะเป็นเรื่องแบบข้างนอกมากกว่าที่แบบเราได้เจอกันบ้างไม่ได้เจอกันบ้างไม่ได้แฮงเอาท์กันต่ออะไรประมาณนั้นใช่ปะแล้วก็มาอีก 2-3 เรื่องอีกหลายเรื่องเลยที่น้องเริ่มเล่นแต่ว่าหลังๆจะเริ่มกลายเป็นว่าเล่นกับที่อื่นบ้างแล้วครับผมมีอันล่าสุดที่มียาย่าอันนั้นเรื่องเรื่องดาราครับของ Netflix ของ Netflix ดาราบุพฆาตกรรมอันนั้นดูสนุกอ่ะสนุกมากอันนั้นเปลี่ยนบทบาทด้วยปะเปลี่ยนบทบาทไหมเป็นอีกเฉดหนึ่งแล้วกันคือเป็นอีกเฉดหนึ่งเลยเพราะว่าเล่นเป็นตระกูลใหญ่ตระกูลจีนเชิดชูชายเป็นใหญ่เราถึงแม้เป็นผู้ชายแล้วเป็นหลานคนโตในบ้านไม่ได้เห็นด้วยกับสิ่งนี้ขนาดนั้นก็จะเป็นเรื่องของแบบฆาตกรรมแล้วก็เรื่องของดราม่าที่เกิดขึ้นภายในครอบครัวภายในบ้านพอเรื่องนี้เราได้เล่นกับนักแสดงที่เราไม่ค่อยได้เจออย่างเงี้ยสนุกไหมสนุกแบบสนุกมากเพราะว่ารู้สึกว่าใส่เต็มกันแบบมากๆและใส่นัวมากคือแบบในเรื่องการแสดงอ่ะเพื่อนๆที่อายุคราวเดียวกับเราก็เก่งกันมากแล้วแต่รุ่นใหญ่ที่เขาแสดงมาเป็น10 ปีอ่ะคือเก่งแบบอีกขั้นหนึ่งไปเลยอ่ะดังนั้นแบบพอเข้าซีนเนี่ยเขาอ่ะเรารู้สึกว่าทุกอย่างมันลื่นไปหมดเลยแล้วมันแบบทุกจังหวะทุก acting ทุกรายละเอียดที่เขาส่งมาเนี่ยคือแบบเก็บเรียบหมดเลยแล้วเป็นแบบสนามใหม่ที่สนุกมากๆมันทำให้เรารู้สึกว่าเราอินกับเรื่องการแสดงมากขึ้นไปอีกครับซึ่งในระหว่างช่วงเนี้ยมันมีหลายบทบาทที่เข้ามาเหมือนกันทำให้เราต้องชิฟคาแรคเตอร์หลายคาแรคเตอร์ซึ่งเข้ามากี่เรื่องคะได้พร้อมกันตอนนั้นเข้ามา4ครับเข้ามา4เรื่องแต่ยังโชคดีที่ไม่ได้เป็นแบบถ่ายพร้อมกัน4เรื่องแต่เป็น4เรื่องที่แบบคาบเกี่ยวกันคือแบบมาตอนแรกๆอะไรอย่างงี้ใช่ป่ะใช่ครับแล้วก็หลังๆของอีกอันนึงใช่เป็นแบบเป็นการถ่ายต่อกันก็คือแบบจะมีช่วงนึงที่ซ้อนแบบ2 ค่อน 3คือแบบซ้อน2เรื่องแล้วก็อันที่3มากำลังจะมาแล้วแต่ว่ามีอันนึงที่กำลังจะปิดพอดีก็ยังโชคดีอยู่แล้วมันมา4อันโอ้ my god แล้วชิฟคาแรคเตอร์ยังไงอ่ะก็ทำใจ อันนี้คือเรารู้แล้วหรือว่าเราเป็นแบบฟีลแบบอยากรับไปก่อนตอนแรกอ่ะมันวางแบบไทม์ไลน์มันสวยมากแบบอันนึงเสร็จปุ๊บมีเวลาพัก1 เดือนแล้วก็ค่อยต่ออีกอันนึงแต่ว่าโลกแห่งความเป็นจริงและโลกของการทำงานไม่สวยงามเสมอไป มันมาต่อโดยที่แบบว่าไทมิ่งมันผิดนิดนึงใช่ไหมใช่ก็เลยแบบโอเคเราทำใจไว้แล้วว่าสิ่งนี้มันอาจจะเกิดขึ้นได้แต่ก็ยากอยู่ในการทำแล้วก็สิ่งที่สำคัญที่สุดตอนนั้นของผมก็คือตั้งสติดีๆเลยว่าแบบโอเคนี่คือชีวิตเรานะนี่คือชีวิตของตัวละครนะ แยกกันให้ถูกไม่งั้นมันงงเนาะใช่มันงงแล้วก็แบบเอาจริงๆตอนนั้นก็สูญเสียเยอะเหมือนกันทั้งเรื่องสุขภาพจิตเองทั้งเรื่องเพื่อนด้วยทั้งเรื่องครอบครัวทั้งสังคมหลายๆอย่างก็หายไปหมดเลยเพราะเหมือนแบบเราหายไปจากโลกนี้ประมาณ6 เดือนอะเพราะเราทำงานเนาะใช่แล้วมันเจอแต่ทีมงานมันเจอแต่เพื่อนอะไรเงี้ยมันต้องหายแหละเพราะว่าแบบเราไม่มีเวลาไปแฮงเอาท์เรียนก็หายเหมือนกันช่วงนั้นก็แบบเพราะว่าเราก็เรียนด้วยใช่ไหมต้องทำงานตอนกลางวันแล้วก็เรียนตอนกลางคืนก็ยิ่งแบบทุกอย่างก็หายไปหมดเลยเรียนตอนกลางคืนคือยังไงอะหมายถึงว่ามันเป็นแบบคลาสตอนกลางคืนเงี้ยหรอเราจะต้องไปนั่งแคชชัพว่าสิ่งที่เราเรียนไปสิ่งที่เพื่อนๆเรียนไปคืออะไรบ้างโหดมากเลยอะน่าจะเหนื่อยมากเลยนะเพราะว่าเหนื่อยพี่มันต้อง acting แค่
แค่ไปเข้ากองไปถ่าย แล้วกลับมาเพื่อที่จะดูว่ามีอะไรที่เราต้องอัปเดตบ้างเพราะไม่งั้นเดี๋ยวเราไม่ทันนี่ก็คือทั้งวันแล้วนะ ตาย 24 ชั่วโมงไปเลยค่ะ ใช่พี่ แต่ก็แบบก็โชคดีที่ว่าแบบตอนนั้นแบบผู้จัดการช่วยมาเยอะมากก็คือจับทุกอย่างได้แบบ เป็นสเกจ u ให้ เป็นสเกจ u ให้แล้วก็ทั้งตัวคนรอบข้างเองก็ช่วยซัพพอร์ตทุกอย่างด้วยก็แบบ โชคดี ก็โชคดี อ่ะพูดถึง4 เรื่อง ครับผม ที่เล่นไปมี4 เรื่องอะไรบ้างและคาแรคเตอร์อะไรบ้างคะ มันแตกต่างกันยังไงบ้าง 4 เรื่องที่เล่นนะตอนนั้นมีเรื่อง Wednesday Club ก่อนครับคนกลางแล้วไง เล่นเป็นตัวละครชื่อกุลครับผมเล่นเป็นเด็กเอ็นนะ ได้อยู่นะ ได้อยู่ เล่นเป็นเด็กเอ็นที่ถูกเอเจนซี่โกง ว้าย หลังจากนั้นก็เป็นอีกบทหนึ่งก็คือดาราที่เล่นเป็นคริสก็คืออีกแนวหนึ่งเลยเล่นเป็นผู้ชายเฟมินิสต์แบบฟอร์ผู้หญิงเป็นศิลปินมีเรื่อง VR คือเรารักกันครับก็คือที่เป็นวาย แล้วเป็นจิตรกรก็คือแบบใสๆไปเลยเป็นแบบเด็กมหาลัยแล้วคิดดูอะสเปกตรัมหนึ่งคือเด็กเอ็นโดนโกง เด็กเอ็นดาสุด แล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือเป็นนักเรียนม .4 ในเรื่องซัมเมอร์ไนท์ก็คือความรักวัยใสไม่เชิงวัยใสความรักที่กำลังเรียนรู้ว่าความรักคืออะไร ๆ มันจะมีบางวันที่แบบว่าเอาตัวนั้นมาใส่ในละครตัวนี้มีบ้างไหม มีเผลอๆบ้างนะ มีเผลอๆบ้างแบบมันหลุดอ่ะอยู่ๆเอาแบบความเซลล์ของเด็กเอ็นมาใส่ในเด็กม .4 อย่างเงี้ยมันไม่ได้ปะ ไม่ได้ไม่ได้ แต่บางครั้งมันหลุดไง อ๋อมันงงมันหลุดมันงงแบบ เออ แล้วเราก็แบบค่อยมาแคสตัวเองว่าแบบเราเล่นแบบนี้แล้วแบบพี่ผมขออีกเทคหนึ่ง ไม่ มันเสี่ยวเกิน ไม่ได้ หรือแบบบางวันแบบเอาความเฟมินิสต์ความเป็นศิลปินของคริสในดาราอย่างเงี้ยเอามาใส่ในจิตรกรปี2อ่ะ มันก็แบบงงๆอ่ะ แต่ละคาแรคเตอร์มันมีคาแรคเตอร์ของมันควรจะแยกกัน ใช่ ไม่ควรมาเอา ใช่ ผสมกันแต่เข้าใจได้เพราะมันเล่นแบบติดกันอ่ะ มันสวิชแบบค่อนข้างหน้ามือเป็นหลังมือเด็กม .4 กับเด็กเอ็นน่ะมันไม่เหมือนกันน่ะใช่ มันยากอ่ะ เป็นฉันก็งง ถ้าฉันเล่นเป็นเด็กมหาลัยแล้วต้องเล่นเป็นเด็กเอ็นด้วยอ่ะ สงสัยเด็กเอ็นจะมาติดมหาลัยเยอะจริง ๆ ฉันว่าเพราะว่าเด็กเอ็นมันดูคาแรคเตอร์จัดกว่าไงนึกออกปะใช่ใช่ ทีเนี้ยมาถึงเรื่องที่เมื่อกี้นี่เราพูดกันไปว่าไอ้เรื่อง Netflix เนี่ย อันเนี้ยเราก็ทำงานกับรุ่นใหญ่ ใช่ครับ ทีเนี้ยเรื่องใหม่เนี่ยเทสเนี่ยทำงานกับรุ่นเด็กหมดเลย ใช่ครับผม เขาว่ากันว่าในกองอ่ะ ไม่เกินอายุ 35 จริงไหม จริง เชี่ยไปไม่ได้แล้ว ไปไม่ได้แล้วไปไม่ได้แล้วพลอยหอ ถ้าผมจำไม่ผิดนะ ทีมงานจะมีพี่ปิงที่อายุเยอะที่สุดแล้วถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ย คนที่2ที่รองลงมาจากพี่ปิงนะอายุไม่เกิน35แล้วมันแตกต่างกันไหมหมายถึงว่าทำงานกับทีมที่เป็น professional รุ่นใหญ่ และทำงานกับเด็กรุ่นใหม่ทั้งหมดทั้งกอง ต่างมากเลยคือแบบ คือมัน professional ไม่เหมือนกันด้วยนะ ใช่คือไม่ใช่ไม่ professional นะ professional นะ ใช่ แต่มันต่างกันมากในวิธีการทำงานในวิธีคิด พวกที่เป็นผู้กำกับที่ทำมาหลายเรื่องแล้วมีประสบการณ์เป็น10 ปีเนี่ยเขาก็จะมีแบบล็อกของเขาแล้วก็ประสบการณ์ของเขาว่าสิ่งนี้คือสิ่งที่ทำแล้วเวิร์กที่สุดเคยลองแบบนี้แล้วแบบนี้ไม่เวิร์กดังนั้นเราจะไม่เดินไปทางนี้พอเป็นแบบทีมที่เป็นแบบอายุน้อยๆอายุใกล้ๆเราเนี่ยมันจะมีความแบบไปเว้ยลุยเว้ยเรามีแพชชั่นกันเต็มร้อยทุกคนคือแบบโอเคมา6 โมงเช้าทุกคนคือแบบตื่นมาทุกคนอยากทำงานมันจะเป็นฟิลนั้น เหรอ ใช่แล้วมันจะเป็นฟิลที่แบบผู้กำกับมีแพชชั่นคนเขียนบทคือแบบอยากมากทุกคนอยากทำงานกันมากมันเป็นอีกฟีลลิ่งหนึ่งเลยถ้าเปรียบว่ากองที่มีประสบการณ์จะเป็นแบบเครื่องจักรที่แบบผ่านการเมนเทนเนนซ์มาเยอะแล้วแบบผ่านงานมาเยอะแล้วรู้ว่าต้องทำอะไรอันนี้เป็นแบบเครื่องจักรใหม่ที่แบบไฟแรงแบบพร้อมพุ่งชน ตัว ทุก อั อ พ ย่าง แพดตัวอัพแพดมาแล้ว ใช่คือแบบ ตัวแพทก็คือแบบอยากทำอยากจะแบบพุ่งชนสุดเห็นไหมล่ะแล้วทำงานในกองสนุกไหม เพราะว่าทีมงานหรือตัวนักแสดงก็สนุกกันมากเลยนะหมายถึงว่ามันดูแบบเป็น energy ที่มันถูกต้องทั้งหมดอ่ะ ใช่คือแบบทุกคนมันมีไอเดียใหม่หมดเลยที่ว่าทุกคนพร้อมจะรับแล้วก็ไม่ได้มีคนค้านคือถ้าใครอยากจะทำอะไรใครมีไอเดียอะไรเสนอ ดี เวิร์กไม่เป็นไรไม่เวิร์กไม่เป็นไร
ทำไปก่อน ดี ดังนั้นมันเป็นบรรยากาศที่แบบทุกคนพร้อมจะเทไอเดียเข้ามาด้วยกัน พร้อมจะทำงานร่วมกัน ผมเลยรู้สึกว่ามันเลยได้รสชาติใหม่ๆในงานที่ออกมา เรื่องนี้เรื่องเกี่ยวกับอะไรคะ เทสเป็นเรื่องเกี่ยวกับเด็กวัยรุ่นกลุ่มหนึ่งครับผมสร้างมาจากคอนเซปต์เดียวกับฮอร์โมนก็คือว่าเผื่อคนดูเทรลเลอร์แล้วอาจจะงงนะเรื่องนี้ไม่ใช่ฮอร์โมน2เนาะ ไม่ใช่ ไม่ใช่ภาคต่อฮอร์โมนนะไม่เกี่ยวเลยนะเพียงแค่ว่าเป็นคอนเซปต์เดียวกับฮอร์โมนเฉยๆก็คือว่าอยากจะสะท้อนชีวิตนักเรียนม.ปลายในช่วงอายุนั้นๆในช่วงปีนั้นๆก็คือช่วงนั้นเป็นช่วงปี2010เนาะอันนี้เป็นปี2025ก็อยากจะ represent เด็กม.ปลายในปี2025ดังนั้นก็จะเป็นเรื่องของแบบเด็กกลุ่มหนึ่งที่ต่างคนต่างมีสิ่งที่ตัวเองอยากทำความฝันของตัวเองแต่ก็ไม่รู้ว่าในการที่เราจะเอื้อมไปถึงตรงนั้นเนี่ยเราต้องแลกอะไรมาบ้างในยุคที่มันมีทั้งโซเชียลมีเดียทั้งสังคมจับตามองการเมืองทั้งหลายๆอย่างก็เป็น culture เขาเรียกว่าเทสน่าจะเป็น culture ของคนยุคนี้คือถ้าเปรียบง่ายๆผมจำไม่ได้ว่าใครพูดนะแต่มีคนในกองเคยพูดว่าในยุคของฮอร์โมนอะเรื่องซะส่วนใหญ่มันเกิดขึ้นในรั้วโรงเรียนแต่ว่าสำหรับเด็กยุคนี้เรื่องซะส่วนใหญ่มันเกิดขึ้นในออนไลน์มากกว่ามันเกิดขึ้นนอกโรงเรียนดังนั้นมันจะเป็นคนละสตอรี่ละกับสิ่งที่เจอถูกอันนี้น่าสนใจเพราะว่าจริงๆแล้วว่าคือในยุคของฮอร์โมนเนี้ยพลอยก็ยังรีเลทได้เพื่อนๆของรุ่นพี่อ่ะก็ยังจะรีเลทได้ว่ามันจะประมาณนี้คล้ายๆแบบนี้แหละแต่ว่าพอมาเป็นรุ่นเนี้ยมันก็จะมีความแบบเฮ้ยอย่างที่ถูกต้องเลยมันไม่ได้อยู่ในรั้วโรงเรียนเพราะว่าเจอโควิดอีกอะไรอีกสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นแม่งออนไลน์ซะส่วนใหญ่จริงๆด้วยอ่ะหรือนอกโรงเรียนจริงๆด้วยอ่ะก็เลยอยากจะรู้เหมือนกันว่าจริงๆแล้วว่าในเรื่องเนี้ยถ้ามันจะต้องทำออกมามันจะต้องทำออกมาเป็นยังไงแล้วน้องเล่นเป็นอะไรในเรื่องของผมรับบทเป็นดีเซลครับผมโอ้โหชื่อคืออยากจะบอกเลยว่าชื่อแต่ละชื่อในเรื่องเนี้ยคือแบบทุกคนอ่านแล้วแบบโอ้แต่มันถูกต้องนะคุณจะมาชื่อพลอยเชยค่ะ ไม่ได้นะคะ ขนาดชื่อพลอยในยุคของฉันยังเชยเลยเธอนึกออกปะนี่ขนาดฉันเปลี่ยนเป็นพาลอยแล้วนะให้แบบเก๋ขึ้นมาแล้วนะ ก็ยังเชยอยู่ดีแต่ว่าถ้าเกิดยุคนี้เราต้องมีชื่อที่มันเป็น2พยางค์เนาะมันจะได้ดูเก๋ขึ้นมานิดนึงเนาะก็นิดนึงก็เหมือนของพี่ไงใช่ไงถ้าชื่อพลอยก็ไม่ได้ต้องพาลอยโอเคแหละอ่ะน้องดีเซลเล่นเป็นอะไรเป็นลูกนักการเมืองครับน้องดีเซลไปเลยใช่น้องดีเซลแล้วในเรื่องคือน้องดีเซลจริงๆนะคนพอเรียกน้องดีเซลจริงๆนะน้องลูกคุณดีเซลใช่คือเป็นลูกนักการเมืองครับที่ชีวิตถูกตีกรอบไว้ว่าต้องอยู่ในขอบเขตของคุณพ่อคุณแม่ขอบเขตนั้นอาจจะมีเทาบ้างอาจจะมีดำบ้างแต่ว่าไม่เคยหลุดจากกรอบตรงนั้นเลยแล้วในเมื่อเราอยากจะเริ่มมีชีวิตที่เป็นของตัวเองเราตัดสินใจเองต้องทำยังไงล่ะที่เราจะหลุดขอบตรงนั้นมาได้ซับซ้อนอยู่นะครับผมมันห่างจากชีวิตจริงเราไหมบางส่วนมากเลยมากแบบมากเลยไม่มีอะไรที่เอามาจากตัวเราเลยก็มีครับผมมีคือแบบผมรู้สึกว่ามันจะเป็นเรื่องของ toxic masculinity ครับผมคือแต่ละตัวละครเนี่ยมันจะมีปมและประเด็นที่เล่นของมันเนาะของผมก็จะเป็นเรื่องของครอบครัวแล้วก็ toxic masculinity ซึ่งมันก็มีหลายอย่างที่ดึงไปใช้คือผมก็ต้องยอมรับว่าก็มีความ toxic masculinity บ้างคือผมเชื่อว่าแบบผู้ชายทุกคนมันก็มีสิ่งนี้อยู่มันต้องมีสิ่งนี้อยู่แบบมันไม่มากก็น้อยอยู่ที่โรงเรียนเจออะไรอยู่ที่บ้านเจออะไรสังคมเป็นยังไงซึ่งเราก็เลยอยากจะเล่าตรงนี้ให้ทุกคนฟังว่ามันเป็นสิ่งที่มันพอมีในตัวทุกคนแล้วมันไม่ใช่สิ่งที่ดีหรอกแต่ว่ามันเป็นสิ่งที่มีอยู่นะเราเอามาได้บางส่วนแต่ว่านี่ก็คือตัวละครแหละแต่เป็นตัวละครใช่ครับก็แค่อยากให้เปิดให้คนดูรู้เฉยๆว่าสิ่งเนี้ยมันคืออะไรอุ้ยน่าดูมากเลยอ่ะหลายตัวละครเห็นและที่เป็นเทรลเลอร์ออกมาทีเซอร์ออกมารู้สึกว่าว้าวอยากดูด้วยภาพด้วยองค์ประกอบของคอสตูมทุกอย่างมันดูแบบเก๋ไปหมดเลยอะเรื่องนี้ฉายเมื่อไหร่คะเรื่องนี้ฉายวันที่25มิถุนายนนี้ครับผมก็จะออนทุกวันพุธพฤหัสครับทางช่องวัน31เวลา 20:30 น.อย่าลืมไปดูน้องดีเซลด้วยนะคะใช่ฝากด้วยนะครับ จริงๆแล้วน้องดีเซลเนี่ย
นอกจากชอบการแสดงแล้ว ครับ เรื่องดนตรีนี่ก็ชอบมากเหมือนกัน เห็นเล่นแบบดนตรีแล้วเล่น ใช่ เปียโน ครับเล่นเปียโนเล่นกีตาร์แล้วก็ร้องเพลงครับ ชอบอะไรมากที่สุดในทั้งหมดนี้ ถ้าชอบมากที่สุดอ่ะชอบเปียโนครับมันเป็นเครื่องดนตรีที่เวลาเล่นคนเดียวอ่ะมันอิน ว้าว มันอินสุดหมายถึงว่าแบบอยู่ในห้องคนเดียวมืดๆอ่ะแล้วเล่นเปียโนอะจะอินสุด จะอินกว่าแบบการร้องเพลงเพราะรู้สึกว่าร้องเพลงมันคือ โปรเจกต์เสียงออกมา โปรเจกต์เสียงอะแต่ว่าแบบเปียโนมันจะมีความมูดแบบมูดศิลปินอารมณ์ศิลปินเข้าสิงฟิลนั้น เราก็เลยไลฟ์ซะเลย ใช่ใช่ชอบไลฟ์เล่นเปียโน ชอบไลฟ์เล่นดนตรีร้องเพลงอยู่ครับผม สาวๆไม่ละลายตายเลยเหรอแบบนี่เปิดมาไลฟ์ปึ้งผู้วิน แล้วก็ชอบอารมณ์ศิลปินด้วยก็คือเปิดไลฟ์มาไม่พูดอะไรเล่นแล้วก็ปิดไลฟ์ ปิดไลฟ์ เล่นเฉยๆแล้วปิดไลฟ์ โอ้โหโคตรจะติด แต่แล้วก็จะมาตอนตี 2 มาอีกตอนที่สองก็ใช่นั่นไงก็ถึงบอกว่าเอาละแฟนคลับเปิดมาตอนที่สองท่านพี่วินไปแล้วกำลังจะเขิมเลยไปแล้วโอ้โห มาแป๊บไปซะแล้วอย่างเงี้ยแต่ว่าก็คือเป็นคนที่ชอบเล่นดนตรีด้วย แต่ว่าจริงๆเรียนไหมคะ เรียนครับคือตอนเด็กๆอะไม่ชอบแบบไม่ชอบเลยคือโดนบังคับเรียนผมว่าแบบใครหลายๆคนที่เล่นดนตรีก็คือตอนเด็กๆจะโดนพ่อแม่บังคับเรียน ผมมารู้ตัวว่าชอบคือตอนที่แม่มาถามว่าอยากเลิกเรียนไหมช่วงแรกอะเราก็บอกเขาว่าเลิกเรียนดีกว่าแล้วพอเลิกเรียนเนี่ยได้ประมาณสัก 2-3 เดือนอะเขาจะขายเปียโน และอันนั้นน่ะคือจังหวะที่เรารู้สึกว่าแบบเฮ้ยไม่ได้ดิขายไม่ได้ดิของเราก็เลยค่อยมาไฟล์เอาที่หลังว่าเอ้ยชอบว่ะ อ๋อคือชอบว่ะเพียงแค่ว่าก่อนหน้านี้มันเป็นอยู่ในบริบทของการโดนบังคับเรียน เราเลยไม่ชอบ เราเลยไม่ชอบค่อยมารู้ที่หลังว่าอ๋อเราชอบเล่นดนตรี แสดงว่าเราเป็นหนุ่มคลาสสิกเหมือนกันนั้นเนี่ย นิดหน่อยโรแมนติกนั้นเนี่ยถ้าชอบคีย์บอร์ดชอบเปียโนเนี่ยจริงๆแล้วตัวเราเองถ้าเกิดไม่ได้แสดงคิดว่าตัวเองจะทำวงไหม ทำครับทำจริงๆแล้วผมอะทำตั้งแต่ตอนอยู่โรงเรียนแล้วผมอะไม่เคยคิดว่าจะทำงานวงการบันเทิงจริงจังก่อนหน้านี้คือผมอะกะว่าเป็นแค่งานอดิเรกเฉยๆเรียนจบแล้วเดี๋ยวไปหางานทำที่เป็นแบบงานประจำซึ่งเราเรียนวิศวะครับก็เลยรู้สึกว่าแบบงานวงการมันไม่มั่นคงเลยผมว่าแบบเราก็รู้กันอยู่ว่าแบบเรารู้สึกอย่างนั้นมันแบบมันจะมีช่วงที่มันมีงานทุกวันแล้วก็มีช่วงที่แบบมันไม่มีงานไปเลยมันก็เป็นอย่างนั้นเยอะอยู่ก็เลยรู้สึกว่าเราไม่ทำจริงจังดีกว่าก็เลยกลายเป็นว่าเราอยากทำวงนะเราอยากเป็นนักร้องนะแต่เราไม่ได้มีโอกาสที่จะทำมันในแบบ professional เราก็เลยไม่คิดว่าเราจะทำมันจริงจังตั้งแต่แรกก็เลยกลายเป็นว่าการทำวงกับเพื่อนเนี่ยก็คือทำเพราะชอบทำเพราะอยากทำคือถามว่าเหมือนวงหลายๆวงไหมก็คือมีความฝันว่าอยากจะเป็นวงแบบเซ็นกับค่ายปล่อยเพลงเหมือนกันแหละแต่ว่าต่างคนต่างก็รู้ว่าคงไม่เป็นแบบนั้นและคงไม่ได้ทำเพราะว่าอย่างเช่นสมาชิกในวงอย่างเงี้ยผมไปเรียนวิศวะมือกีตาร์ไปเรียนหมอมือคีย์บอร์ดเรียนถาปัดโอ้ยุ่งใช่มีแค่ยุ่งอ่ะมือกลองไปเรียนทันตะมีแค่มือเบสที่เรียนดนตรีตรงแล้วก็ตอนนี้เป็นซาวเอ็นอยู่ทำอยู่ที่สตูดิโอมีแค่มือเบสคนเดียวที่เรียนที่ไปทำดนตรีต่อที่เป็นไปได้ใช่ก็เลยกลายเป็นว่าทุกคนก็คือเหมือนก็รู้กันว่าแบบเราอยากทำนะแต่ว่าไม่ได้ทำแบบเราคงไม่ได้ทำอาชีพนี้เป็นอาชีพแหละนึกออกเพราะว่าการทำวงหรืออะไรเงี้ยมันต้องมีเวลานิดนึงแล้วก็เดดิเคทนิดนึงตรงที่ว่าเราต้องอยู่ด้วยกันน่ะคือแต่ก่อนอ่ะผมจำได้เลยว่าแบบพวกผมกับเพื่อนๆก็ชอบมาดูแบบสัมภาษณ์วงรู้สึกว่าแบบเราชื่นชอบเราอินสปายเราอยากเป็นนะแต่ว่าคงคิดว่าเราคงไม่ได้ทำหรอกเราก็แค่ทำวงแล้วก็เล่นตามงานโรงเรียนเล่นตามงานที่มีแต่ก็ไม่ได้ทำไปมากกว่านั้นแต่เราก็มีเพลงใช่จนกระทั่งได้มาทำจริงๆก็แปลกดีเหมือนกันเพราะว่าตอนหลังๆอ่ะคือพอเรารู้ว่าเราจะมาทำอันเนี้ย full time มันก็มีช่วงหนึ่งที่เราคิดในใจว่าแบบหรือว่าเราจะกลับมาทำความฝันเดิมที่เราอยากทำจริงๆตั้งแต่ที่เป็นความฝันแรกสุดเลยก่อนการแสดงอีกก็คือการเป็นศิลปินแต่ว่าคงเป็นศิลปินวงไม่ได้แล้วก็คงเป็นศิลปินเดี่ยวก็เห็นอยู่ทำกับไรเซอร์ก็คือณนนท์ใช่ไหมใช่ครับก็คือค่ายเดียวกับพี่ณนนท์พี่วินเจมินายโฟร์มีไรแคนก็เลยตัดสินใจว่าเฮ้ยเราอยากทำสิ่งนี้มาก
ทำยังไงดี ก็ตอนแรกก็คุณคิดแล้วก็ไปดูสัมภาษณ์นู่นนี่นั่นเต็มไปหมดจนกระทั่งผมไปเจอสัมภาษณ์ของพี่การปากินสันที่เขาเล่าให้ฟังว่าเขาเซ็นไปอยู่ Spicy Dish จนกระทั่งค่ายจะให้ออกเพราะว่าไม่มีผลงานเพลงพอพี่แกเพิ่งมารู้ว่าเขาต้องแต่งเพลงเองแล้วส่งให้ค่ายผมก็เลยแบบเฮ้ยงั้นก็แต่งเพลงเองแล้วส่งเดโมให้ค่ายสิก่อนหน้านี้เราก็ไม่ค่อยรู้คือแบบเราติดตามวงอื่นๆจริงแต่ว่าเราไม่ได้มาสนใจว่าเบื้องหลังเขาทำยังไงว่าแบบเครดิตการเขียนเพลงใครเป็นคนเขียนใครเป็นคนทำนู่นนี่นั่นก็เลยลองเขียนเพลงดูแล้วก็ทำมาเป็นเดโมซึ่งเดโมเวอร์ชันแรกเนี่ยก็คือเรียกเพื่อนๆในวงเนี่ยแหละมาช่วยใช่ก็คือแบบไม่ได้มีไอเดียเลยนะก็คือเป็นเพลงที่เขียนมาแล้วเป็นคอร์ดแล้วก็บอกเพื่อนว่ากูอยากส่งเดโมให้ค่ายช่วยกูหน่อยมันก็บอกว่าได้ซึ่งตอนนั้นทุกคนคือยุ่งกันมากเลยนะก็คือแบบคนนึงเรียนหมอจุฬาพี่คนนึงเรียนทันตะมันแบบธรรมศาสตร์รังสิตก็คือไม่ได้อยู่ด้วยกันแล้วอ่ะคือแบบคนนึงอยู่รังสิตอีกคนนึงอยู่ศิลปากรอีกคนนึงอยู่นู่นนี่นั่นอ่ะคือแบบมันแยกกันไปเลยอ่ะก็เลยแบบนัดรวมกันหน่อยเรามาเล่นดนตรีกันหน่อยก็เลยเหมือนกับว่านัดรวมกันแล้วก็ทำเดโมซึ่งเดโมอ่ะคือเป็นแบบเดโมโง่มากด้วยนะคือเรามีมือเบสเป็นซาวเอ็นใช่ไหมแต่มือเบสไม่ว่างก็เลยไม่มีซาวเอ็นแล้วผมก็ตอนนั้นยังทำพวกเรคคอร์ดิ้งนู่นนี่ไม่เป็นตั้งโทรศัพท์ถ่ายเดโมของผมเดโมแรกก็คือว่าอยู่ในห้องซ้อมกับเพื่อนเนี่ยแล้วก็ตั้งโทรศัพท์ถ่ายแล้วก็มือกลองก็เคาะ3-4แล้วก็เล่นเลิศมากแล้วก็ได้เดโมมา3เพลงแล้วก็ผมก็เอาไปส่งให้ค่ายเฮ้ยแต่ชอบความพยายามตรงไหนรู้ป่ะชอบพยายามที่ไปดูสัมภาษณ์ของการใช่ครับว่ามันต้องส่งเพลงเข้าค่ายถึงจะบันแบบว้าวฉันต้องส่งเพลงเข้าค่ายฉันต้องส่งเพลงนี่นะแล้วตอนนั้นผมเป็นบ้ามากคือแบบเล่นดนตรีเป็นใช่ปะแต่ว่าศาสตร์เขียนเพลงมันคืออีกศาสตร์นึงอะถูกผมก็เลยไปไล่ดูแบบสัมภาษณ์หมดเลยอะคือแบบเราก็ไปดูของคนที่เราเคยเจอแบบเคยไปร้อง OST ด้วยอย่างแบบพวกพี่แอมพวกคนเขียนเพลงนู่นนี่นั่นน่ะก็ไปดูไล่ดูหมดเลยแบบไปดูป๋าเต็ดทอล์กไปดูอะไรที่เป็นแบบของพี่ฟองเบียร์ของใครที่เป็นคนเขียนเพลงที่มานั่งอธิบายว่าเขียนเพลงยังไงแต่ละคนมีฟิโลโซฟียังไงมีวิธีการยังไงซึ่งของแต่ละคนก็ไม่เหมือนกันหมดเลยแล้วก็ค่อยแบบดึงไปยุบใช้นู่นนี่นั่นลองผิดลองถูกบ้างแล้วสรุปแล้วเราใช้วิธีไหนเหมือนเป็นพี่คาโตะพูดมั้งว่าเบเกอรี่สมัยก่อนเนี่ยเวลาเขาเขียนเขาจะเริ่มจากชื่อเพลงเพื่อให้เป็นแก่นไอเดียก่อนแล้วก็ค่อยเขียนจากไอเดียนั้นแตกออกมาอย่างเช่นสมมุติว่าอยากจะเขียนเรื่องเกี่ยวกับเค้กเราค่อยแตกว่าตัวเค้กนี่มีอะไรบ้างอยู่ข้างในใช่เหมือนแบบกำหนดหัวข้อก่อนเพราะว่าตอนแรกๆที่ผมเขียนเพลงอ่ะคือเขียนมั่วมากคือเขียนไปเรื่อยอ่ะเขียนเหมือนแบบคนเขียนนิทานแล้วไม่มีที่สิ้นสุดอ่ะพี่เขียนไปเรื่อยๆพอไม่รู้เขียนไปเรื่อยๆไปก่อนแล้วก็แบบหัวเพลงกับท้ายเพลงก็คือคนละเรื่องกันแล้วสระอะไรพวกนี้มันต้องเข้ากันไหมหมายถึงว่ามันต้องเป็นเหมือนโพเอมนิดนึงป่ะก็ด้วยครับผมแต่ว่าตอนนั้นก็ยังไม่รู้เขียนไว้ก่อนไปก่อนใช่แต่สุดท้ายมีคนช่วยก็มีคนช่วยครับคือเหมือนพอเราส่งเดโมที่ค่ายก็มีทั้งพี่แกงส้มที่เป็นผู้บริหารค่ายไลเซอร์แล้วก็พี่คนหนึ่งชื่อพี่พีทเป็นมือคีย์บอร์ดวงซิกตี้ไมล์ก็แบบก็ค่อยๆช่วยตบเพราะว่าเขาก็มีประสบการณ์การแต่งเพลงอยู่แล้วก็แบบช่วยตบว่าแบบมึงลองเพิ่มนู่นนี้มึงลองใส่อันนี้เข้ามาสิอันนี้ไม่ค่อยเวิร์กว่ะเพราะว่าเขาน่าจะรู้ดีที่สุดใช่สนุกไหมประสบการณ์เยอะกว่าผมเยอะสนุกมากก็ช่วงหนึ่งก็แบบรีบกลับบ้านเพราะจะแต่งเพลงอินไปเลยแล้วก็แบบทำสตูในบ้านเลยไม่ได้เป็นแบบสตูจริงจังนะแต่เป็นแบบไปซื้อไมค์มาไปซื้ออินเทอร์เฟซมาคีย์บอร์ดมาต่อคอมอินเฉยเสียตังค์เฉยก็คือเรื่องใหญ่เรื่องโตเลยใช่เรื่องใหญ่เลยครับผมแต่คิดว่า in the future น่าจะมีเพลงอีกมากมายมีเรื่อยๆครับผมก็มีที่ผ่านแล้วก็มีที่ไม่ผ่านเยอะเหมือนกันครับผมใช่หรอใช่ไม่เป็นไรเดี๋ยวเรามันคือการเรียนรู้เดี๋ยวมันจะดีขึ้นเองครับผมพูดถึงไลฟ์สไตล์ของน้องหน่อยดีกว่าจริงๆแล้วเป็นคนเห็นเมนชั่นตั้งแต่แรกแล้วว่าเป็นคนแบบว่าติดเพื่อนประมาณนึงต้องอยู่กับเพื่อนแต่ว่าเราไม่มีเวลานี่เราจะอยู่กับเพื่อนยังไงอ่ะก็แต่ก่อนอ่ะผมไม่รู้ว่าผมติดเพื่อนพี่แต่ก่อนอ่ะผมชอบอยู่หลังเลิกเรียนจะไม่ยอมกลับบ้าน คือผมเรียนรู้มาดีครับแล้วก็ฉันเรียนรู้มาดีอ้าวพี่รุ่นพี่เหรอโอ้โหจริงเหรอไม่อยากจะบอกเลยรุ่นพี่กูเท่าไหร่เนี่ยน้องจบค่าซอฟเท่าไหร่พี่โหค่าเอาเท่าไหร่เนี่ย
น้องคะเท่าไหร่ 21ครับ2021ของฉันยังไม่ถึง 2,000 เลขตัวเดียวคิดดู 2,000 เลขตัวเดียว 2,400 ฉันรุ่นพี่เธอค่ะ ไอ้รุ่นน้อง ผมเกิด2003 โอ้โหแม่งเนี่ย2003ฉันจบ1 ขวบพอดี อายุ จบ อ๋อพี่รุ่นพี่ รุ่นพี่ค่ะ ไม่เป็นไรน้องไหว้พระเถอะ ครับ เฮ้ยขบได้ว่ะ อ่ะโรงเรียนเราอ่ะพี่ โรงเรียนเราเลย โรงเรียนเราโรงเรียนเรา โรงเรียนเรา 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 โรงเรียนเราอ่ะ ถ้าพี่จำได้ มันต้องขับจากหน้าปากซอยไป3 โล ใช่ 3-4 เข้า โล ไปข้างใน แล้วข้างในมันเป็นนามันไม่มีอะไรเลย นี่พี่เพิ่งไปถ่ายรายการ ล่าสุดที่พี่เห็นนะ คือมันใหม่ไปหมดแล้วเลยอะที่จอดรถก็โอเคแล้ว แต่พี่ไม่รู้ว่าของน้องคือเจอในเวอร์ชั่นไหน ปีที่ผมจบคือปีที่เขารีโนเวท โรงเรียนมักจะดีขึ้นเมื่อเราไม่อยู่ ใช่ เวลาหลังเลิกเรียนอะถ้าเป็นคนอื่นเรียนเตรียมอุดมเรียนอัสสัมนู่นนี่นั่น หลังเลิกเรียนไปสยามไป ใกล้ๆ เที่ยวนู่นเที่ยวนี่ในเมืองของเราคือไปไหนไม่ได้ ไม่ได้ คือไปหน้าโรงเรียนอะเดินไป3 โล ไม่ไหว มันไม่มีอะไรทำเดินไป3 โลไม่พอห้างที่ใกล้ที่สุดแฟชั่นไอแลนด์ ถูก ก็คือขับไปอีก15 โลก็คือหลังเลิกเรียนมันไม่มีอะไรทำดังนั้นแบบเด็กส่วนมากเลือกที่จะกลับบ้าน เรารู้สึกว่าเราติดเพื่อนอะเราอยากอยู่กับเพื่อนเราก็ชอบแบบดึงเพื่อนไว้อย่าเพิ่งกลับบ้านเราอยู่ด้วยกันก่อนนู่นนี่นั่นนั่งร้านกาแฟมีช่วงหนึ่งที่เพื่อนเขาเริ่มเล่นเกมกันตอนนั้นจำได้ว่าต้องไปขอพ่อแบบซื้อคอมอยากมีคอมอยากเล่นเกมกับเพื่อน หลังจากนั้นอะหลังเลิกเรียนคือไม่อยู่โรงเรียนเลย พอรีบกลับบ้านไปเล่นเกม รีบกลับบ้านไปเล่นเกมแต่คือเล่นเกมเพราะว่าเพื่อนที่เคยอยู่โรงเรียนกับเรารีบกลับบ้านไปเล่นเกม เราก็เลยจะรีบกลับไปเล่นกับเพื่อนก็เลยเพิ่งมาแบบรู้ตอนโตว่าอ๋อคือ4 ปีที่เล่นเกมมาเนี่ยคือกูไม่ได้ชอบเล่นเกมเลยคือ Drive ติดเพื่อน เพราะว่าทันทีที่ทุกคนเข้ามหาลัยปุ๊บผมเลิกเล่นเกมเลยเพราะไม่มีคนเล่นด้วยก็เลยกลายเป็นว่าเรามารู้ตัวทีหลังว่าอ๋อเราติดเพื่อนมากแล้วเราอยากอยู่กับเพื่อนแบบมากๆแบบมากๆเลยแล้วผมติดเพื่อนในขณะที่ว่าตอนช่วงมหาลัยตอนที่เริ่มมีงานทำอ่ะผมจะบล็อกไว้เลยว่าแบบพี่วันนี้ผมขอส่วนตัวนะเขาก็ถามว่าแบบส่วนใหญ่แบบส่วนตัวเขาถามว่าแบบไปทำอะไรไปเรื่อยๆผมบอกอ๋อไปผมไปเที่ยวกับเพื่อน ไม่งั้นมันไม่จอยใช่มันไม่จอยแล้วผมว่าถือคติว่า4 ปีเนี้ยอยู่มหาลัยแค่4 ปีกูต้องอยู่กับเพื่อนไม่งั้นมันจะเป็นเหมือนเพื่อนที่โรงเรียนที่ว่าจบไปแล้วมันแยกย้ายมันไม่ได้อยู่ด้วยกันก็เลยแบบเนี่ยก็จะชอบแบบขอส่วนตัวไปเรื่อยๆแบบไปเที่ยวกับเพื่อนแต่จริงๆแล้วมันเป็นสิ่งที่ดีนะ เพราะว่าตอนเราทำงานนะเราเต็มที่กับการทำงาน แต่สิ่งเนี้ยการที่เราอยู่กับเพื่อนหรือเราไปแฮงเอาท์อ่ะมันคือการพักผ่อนของเรา ถ้าเรามีเวลาพักผ่อนเรากลับมาทำงานได้ดีขึ้นอีกซึ่งเป็นอย่างนั้นก็บอกทุกคนแบบนั้นแหละครับ จริงไม่จริงอีกเรื่องนึงแต่ว่าเรามีแพชชั่นมากขึ้นโอเคเก่งมากร่างกายไหวอีกเรื่องนึงไหมไม่รู้แต่ว่ามันก็ดีแหละเพราะว่าจริงๆแล้วการมีเพื่อนมันเป็นสิ่งที่ดีแล้วมันจอยแล้วมันสนุกก็เลยกลายเป็นว่าทุกวันนี้ก็ยังคีปคอนแทคกับเพื่อนอยู่แล้วก็ยังเจอกันเรื่อยๆอยู่เราเพื่อนในวงการล่ะมีบ้างไหมมีครับก็แต่ว่าถ้าเจอบ่อยๆก็จะมีแบบโฟร์กับสตางค์ที่เป็นแบบเพื่อนสนิทแบบสนิทเลยเพราะว่าจริตเหมือนกันแต่ปอนก็คือเป็นเพื่อนร่วมงานแล้วทีนี้เป็นเพื่อนสนิทด้วยคือจริงๆแล้วจึงบอกมันยากอ่ะพี่มันเป็นแบบมันไม่ใช่แฟนมันไม่ใช่เพื่อนแบบมันจะเรียกว่าเพื่อนก็ได้แต่มันก็ไม่ใช่เพื่อน 100% หรอกเพราะว่ามันก็ทำหลายอย่างด้วยกันแต่มันก็นัดเจอกันบ่อยมีโฟร์มีสตางค์มีปอนก็ดีนะมีนายไปชอบไปด้วยกันพูดถึงเรื่องเพื่อนแล้วเมื่อกี้บอกว่าสนิทกับโฟร์กับสตางค์ใช่ทำไมถึงต้องเป็น2 คนนี้สนิทกันได้ยังไงเพราะว่าอย่างที่บอกว่าทั้งเจมินาทั้งโฟร์และสตางค์คืออายุพอๆกันพี่ตอนนี้ผมเข้ามาที่ GMM อ่ะผมอายุ14ผมเป็นคนที่เด็กที่สุดในค่ายคือไปอ่ะก็ไปเป็นแบบก็เป็นน้องเขาแหละแต่เราไม่ได้เป็นเพื่อนเขาอ่ะมันไม่เหมือนกันนะแล้วพอ14กับ18โคตรอยากจะเท่แล้วอ่ะเข้าใจป่ะ14คือแบบพี่ยังไงอ่ะใช่เข้าใจก็เลยเหมือนแบบจำได้เลยว่าถ้าคนที่ใกล้เคียงอายุใกล้เคียงกับเราที่สุดอ่ะคือนันนนชิมอนอย่างเงี้ยแล้วนะโนน attitude คือเท่ากับฉันอายุเท่ากันกับฉันคือวุฒิภาวะคือแบบอย่างเงี้ยคือแบบพวกพี่ๆแกก็แบบรับเราเข้ากลุ่มนะแต่
แต่เราเป็นน้องเขาอะเราไม่ใช่เพื่อนเขาอะเราก็เลยเหมือนไม่ได้มีเพื่อนสนิทแบบจริงๆจังๆขนาดนั้นจนกระทั่งตอนผมอายุประมาณ17มาละนี่มีรายการแข่งชื่อ Thailand School Star เราก็ได้แบบ4องค์บากเข้ามา มี4องค์บากเข้ามาก็คือมีสตางค์มีเจมินายโฟร์แล้วก็มีฟอร์ดซึ่งเป็นเพื่อนอายุเดียวกับเราเลยเราก็เข้าไปเลยเฮ้ยว่าไงเพื่อนขออยู่ด้วยหน่อยสิอย่างนั้นเลยก็เลยแบบหลังจากนั้นก็ได้เจอคนที่อายุเท่ากันมากขึ้นแล้วก็เลยมาสนิทกันก็ชีวิตประจำวันจริงๆแล้วทำอะไรบ้างคะจริงๆแล้วเหรอพี่ก่อนทิ้งท้ายนิดหน่อยทำงาน ทำงานเลยถ้าวันที่ว่างอ่ะคือก็งานอยู่ดีอ่ะพี่ไปฟิตเนสทำเพลงเล่นดนตรีอัพสกิลแต่มันก็แบบเหมือนวันพักของเราการที่เราต้องทำงานอยู่มันก็เป็นสิ่งที่เราชอบถูกปะมันก็เลยไม่ได้รู้สึกว่ามันต้องทำงานมากขนาดนั้นปะก็ใช่ครับก็โชคดีไปที่ว่ามันเป็นสิ่งที่เราชอบแต่ว่าก็จะมีสิ่งหนึ่งที่เราไม่ชอบเลยก็คือฟิตเนสแต่ก็คือบังคับตัวเองเล่นแต่หุ่นเธอคือแซ่บมากนะคะคุณป้าใจละลายกันหมดเลยนะคะเธอเปิดปั๊บงี้โอ้โหอย่างนี้เลยนะคะกว่าจะถึงจุดนี้ก็หนักอยู่ ก็เอาเรื่องอยู่แต่ว่าแบบคือมันเป็นสิ่งที่เราไม่ชอบอะแต่เราแค่รู้เราไม่ชอบการเล่นแต่เราชอบผลลัพธ์พูดตรงๆไม่มีใครที่เล่นฟิตเนสแล้วไม่ชอบผลลัพธ์หรอกถูกเราเล่นอะไรบ้างคะส่วนใหญ่แล้วเป็นเล่นอะไรเป็นเล่นเวทครับเล่นเวทแล้วก็มีวิ่งบ้างครับผมน้องภูวินอยู่วงการมานานมากครับคิดว่าได้เรียนรู้อะไรกับมันบ้างคะเราจะค่อนข้างถูกสอนมาว่ามีอะไรให้พูดมีอะไรให้ตั้งคำถามเลยไม่ต้องไปกลัวแบบตามสไตล์ครูฝรั่งอ่ะไม่ต้องกลัวมีอะไรถามเลยอยากแย้งอะไรแย้งเลยแบบเรามา brainstorm ไอเดียด้วยกันแต่พอเรามาทำงานจริงๆเรามา find out ว่าเราไม่สามารถทำสิ่งนี้ได้เสมอไปทุกอย่างมันมีเวลามันมีกาลเทศะของมันค่อนข้างยากสำหรับผมในช่วงแรกที่จะปรับตัวเราเข้าใจว่าทั้งสองอย่างเนี้ยมันต้องค่อยๆเบนกันในการที่เราพูดในสิ่งที่เราคิดแต่เราก็ต้องรับฟังคนอื่นด้วยจริงๆแล้วไม่ผิดนะที่จะแบบเหมือนแย้งอะแต่ว่าแค่อาจจะต้องแบบที่น้องบอกว่าเราต้องรู้กาลเทศะนิดนึงว่าเราควรจะแย้งตอนไหนหรือไม่แย้งตอนไหนพี่ก็ยังเป็นอยู่พี่ก็ต้องปรับตัวใช่พี่ก็ต้องยังปรับตัวอยู่เรื่อยๆเหมือนกันไม่ใช่ว่าเราไม่ได้เป็นแล้วเลยเราก็ยังเป็นอยู่เหมือนกันอะบางทีมันมีไอเดียแล้วมันตื่นเต้นอะเนาะมันก็อยากจะพูดอะแต่บางทีมันต้องอยู่ต้องคอมดาวอยู่ถอยหลังมาก่อนสิ่งที่อยู่พูดอาจจะเอฟเฟกต์คนตรงนั้นก็ได้มันก็นั่นแหละก็ไม่แปลกแต่ก็ดีค่ะที่เข้าใจเรียนรู้แบบไม้แข็งทำไมอะมันโดนอะไรมาก็เรียนรู้แบบว่าแบบเรียนรู้กับตัวเองแล้วกันหมายถึงว่าแบบมารู้ทีหลังว่าสิ่งนี้มันมีผลกระทบต่อคนอื่นนะได้แต่ก็ไม่เป็นไรเพราะว่าจริงๆแล้วเพราะไม่อยากให้บิวแบบรู้สึกว่ากดดันกับตรงนี้นะหมายถึงว่ากดดันกับสิ่งที่เขาเตือนมารับฟังเรียนรู้แล้วก็ค่อยๆปรับไปเพราะว่าโอเคแล้วเฮ้ยอาจารย์สวัสดีค่ะพูดถึงอนาคตหน่อยครับผมคิดว่าในอนาคตจะเป็นยังไงบ้างกับน้องภูวินคิดว่าอนาคตอุ้ยอนาคตของน้องดีเซลไม่รู้ครับผมก็อยากให้มีซีซั่น2ซีซั่น3จังเลยอันนี้สำหรับน้องดีเซลมองหลังกล้องแล้วว่ามีได้ไหมไปเล่นด้วยได้ไหมอยากเล่นด้วยของงานพูดเล่นก็อันนั้นก็แบบเรื่องของอนาคตเรื่องของอนาคตแต่ว่าอนาคตของเราก็ทำงานนี้แหละถึงแม้ว่าตอนแรกเราไม่ได้แพลนว่าเราจะทำงานนี้จริงๆจังแต่ตอนนี้เราก็ไปทำงานอื่นไม่ได้แล้วพอเราชอบงานนี้แล้วพอเราชอบงานนี้แล้วถ้าเราไปสมัครงานวิทย์วะเราไม่มี CV แล้วเพราะว่าเราไม่ได้ชัดเจนตรงนั้นแล้วด้วยใช่ไปสมัครงานเขาถามว่าแก๊ปปี2024ถึง2026คุณไปทำอะไรมาคะไปแสดงเฮ้ยขอเชิญออกเลยครับอย่างงี้ก็เลยรู้สึกว่าแบบตรงนี้มันสนุกเราชอบจริงๆแล้วก็อยากทำตรงนี้ต่อไปแล้วก็สิ่งที่อยากทำเพิ่มขึ้นมาก็คือสิ่งที่เราอยากทำมาตั้งแต่เด็กๆแล้วก็คือการเป็นศิลปินก็จะคงส่งเดโมให้ค่ายต่อไปแล้วก็ทำผลงานเพลงปล่อยมาเรื่อยๆครับผมเพราะว่าก็คิดว่า in the future ก็อยากจะเห็นเหมือนกันนะได้พาร์ทศิลปินเพราะว่าพาร์ทการแสดงเราก็เล่นมาเยอะมากๆแล้วถ้าพาร์ทศิลปินได้มากกว่านี้อีกนิดนึงเพราะว่าน่าสนใจแล้วก็อยากจะเห็นแต่ก็จะเป็นสิ่งที่ยากนิดนึงเพราะว่าผมเชื่อว่าหลายๆคนก็พอเห็นนักแสดงที่มาร้องเพลงจะเป็นอีกperception หนึ่งกับคนที่
ร้องเพลงอยู่แล้ว ก็อย่าลืมพูฟให้เขาเห็นแล้วกัน ก็จะเป็นอุปสรรคของเราแต่ไม่เป็นไรอะไรชาเลนจ์เนี่ยสนุกใช่พูฟให้เขาเห็นเลยว่าเราทำได้ และเดี๋ยวจะคอยดูน้องดีเซลในเรื่องใหม่ด้วยก็ขอฝากด้วยนะครับวันที่ 25 มิถุนายนนี้นะครับทางช่องวัน 31 นะครับเวลา 20:30 นนะครับแล้วก็สามารถดูย้อนหลังได้ทางวันดีครับกับเรื่องอะไรคะกับเรื่องเทสเด็กเจนแซบครับเย้วันนี้ขอบคุณน้องภูวินมากนะคะขอบคุณครับที่มาเยี่ยมบ้านเมามอยกับพลอยหอค่ะ